ดีๆนะว้าวมองบนวันนี้นะคะฟ้าจะมาแต่งหน้าให้โบค่ะเพราะว่านี่คือฝีมือโบที่โบแต่งให้ฟ้าแต่ฟ้าก็จะตั้งใจแต่งให้โบเหมือนกันนะคะเพราะว่าโบเนี่ยชอบแต่งหน้าโทนเดียวนะคะก็เลยอยากที่จะมาแต่งหน้าโทนอื่นบ้างค่ะโดยให้บล็อกเกอร์คนดังของเราแต่งให้ค่ะวันนี้จะแต่งให้โบสวยเลยใช่ค่ะรู้ว่าโบตั้งใจแต่งให้ฟ้าโบตั้งใจนะพี่ฟ้าแต่ว่ามือโบมันอาจจะตวัดผิดไปหน่อยอ่ะลงรองพื้นก่อนนะคะพนักงานคะมีเบสสีเขียวป่ะคะเบสสีเขียวใช่ว้ายสีเขียวอะไรสีเขียวอะทำไมถึงต้องสีเขียวคะเพราะว่าสีเขียวเป็นสีคู่ตรงข้ามกับสีแดงค่ะอ๋อนี่คนรู้ใหม่เนี่ยแรงนะฮะแรงนะฮะเดี๋ยวมันไม่ติ่งแล้วหน้าโบนี่จะค่อนข้างมีปัญหานะคะคุณฟ้าจะมีสิวค่อนข้างเยอะแล้วก็สิวอุดตันค่อนข้างเยอะเพราะว่ากินเยอะแต่จริงๆไม่ต้องลงหนาก็ได้นะเพราะหนามันทำให้ดูแก่พอแล้วปกติใช้คอนซีลเลอร์ก่อนปกติไม่เคยใช้คอนซีลเลอร์เลยค่ะเพราะว่าแต่งหน้าแบบเน้นแบบลุคใสๆพี่ฟ้าคะวันนี้เราจะแต่งในลุคอะไรคะเป็นลุคโทนแบบแกลมอะค่ะเขียนคิ้วให้โบสีอ่อนๆเพราะว่าผมโบสีอ่อนต้องให้มันเหมือนกันนะไม่งั้นมันจะประหลาดไม่แต่โบมันสักคิ้วมาแล้วก็ไม่มีอะไรต้องทำเยอะไงมันสวยอยู่แล้วคิ้วอะแต่งแกมๆเพราะว่าอะไรคะขี้เกียจ ขี้เกียจลงสีเยอะเปลือกตาเป็นยังไงคะว่ะมันไม่เข้ากับหน้าโบอะแต่ตอนแรกนึกว่ามันจะเข้าแบบว่าดูแบบแกมนูดมันจะนูดแล้วมันไม่เสร็จเลยไม่คือตาโบมันไม่เหมือนกับตาฟ้าหมายว่าทรงตามันไม่เหมือนกันแล้วทีนี้พอมาแต่งอะมันก็ใช้ก็คงเป็นแฝดกันเลยมองบนเวลามองบนลองก่อนไม่ลองก็ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยแป้งโอ้ยอย่าทำอะไรเข้าของฉันโอ้พี่ฟ้าจิ้มได้ขนาดไหนเนี่ยไม่ก็ไม่รู้กะไม่ถูกไม่เคยใช้เยอะขนาดเนี้ยเขาทำกันทำแบบที่มิ้นบอกดีกว่าทำเป็นแบบให้ตายาวๆใช่มีการไล่โทนไล่ไปว่ะไม่เหมือนสีหายเข้าไปเดี๋ยวสีหายมันเป็นตาสองชั้นหลบในใช่กูบอกแล้วว่าแต่งหน้ายากไม่เคยแบบได้คำพูดที่แบบดีหรือขึ้นมาแล้วแบบอะไรวะทำไมมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวสวยเหมือนทาแล้วมันหายไปหมดเลยเวลากระพริบตามันเห็นเป็นเงาไงพี่มันสวยอีกแบบนึงก็ต้องกระพริบตาบ่อยๆกับแปรงมันฟูไปเมื่อกี้ฟ้าใช้แปรงมันแต่ที่พูดมาไม่มีเทคนิคเลยนะคะโทษสิ่งของไม่ฟ้าหนูว่าเปลี่ยนเป็นลุคอีโมเลยน่าจะดีหันหน้ามาหน่อยดิหนูว่าถมดำเลยเป็นสาวพังมั้ยล่ะเป็นสาวพังติดอายไลเนอร์สีน้ำตาลโบมันต้องแต่งฟิลแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนักร้องเกาหลีอ่ะใช่ตายาวๆแบบนั้นอะพี่อุ้ยนอนตาเนี้ยแหละไม่รู้กลัวนะไม่พอต้องดึงตาขึ้นไปสอนเทคนิคน้องมิ้นเคยแต่งหน้าให้คนอื่นไหมหนูเคยเรียนแต่งหน้าให้คนอื่นมาดีว่ะสลับที่เลยดีๆนะว้าวเจ็บมากสวยนะอยู่ต้องคอนเซนเทรตมากกว่านี้พี่ฟ้าถ้าพี่ฟ้าไม่พูดอะไรโบจะหลับเลยนะคือแกอัดคลิปได้เงียบมากเลยรู้ป่ะก็เนี่ยปัดขนตาล่างปัดขนตาบนไม่มีอะไรโบรู้ว่าทำไมถึงต้องทำปากอย่างนั้นเพราะว่ามันดึงหน้าลงมานี่เขียนขนตาล่างให้หนึ่งด้วยมันจะได้ดูเหมือนตาเหมือนตุ๊กตางั้นเดี๋ยวคอนทัวร์หน้าให้โบก่อนใช้แปรงหัวฟูๆแล้วก็แปรงทัวร์จมูกแต่จริงๆโบเป็นคนแบบจมูกอยู่แล้วแบบน่ารักอยู่แล้วจมูกจมูกกระจุ่มกระจิ๋มเขาเรียกว่าไม่มีดั้งแหละพี่ฟ้าต้องเลิกยิ้มแล้วนะเพราะว่าเป็นคราบแล้วตอนนั้นตกล่องแล้วน่ากลัวมากอ่ะพอมึงแหละโบไม่แล้วก็เดี๋ยวลงขอบหน้านิดนึงเนี่ยเก็บก็คือเก็บแค่ตรงสันน่ะเพราะโบเป็นคนมีแก้มอยู่แล้วแค่ให้ดูแบบมีเงาขึ้นมาเฮ้ยสวยเลยบ้าก็ดูคือแบบปัดเป็นโทนคนเนี้ยนูดนูดไม่เคยเห็นโบแต่งจริงๆนะอยากเห็นเลยอ่ะมีปากจะทาให้ดูแบบเกินช่ำๆไงอะไรก็ได้ที่โบไม่เคยทำมันจะทำให้เหมือนแต่เอาจริงโบเป็นคนแบบทุกอย่างกระจิ๋มเนาะตาถึงน่ารักตาปากจมูกอ่ะอุ้ยโบเฮ้ยเป็นอะไรได้มากกว่านี้ด้วยเหรอพร้อมยัง1 2ครับเหมือนแบบเด็กแบบแอบกินซอสมะเขือเทศอ่ะไม่ชอบหรอก็เหมือนกันแหละข้อ
คิดที่ได้จากคลิปส่งคลิปนี้คืออะไรคะ ก็คืออย่าพยายามทำอะไรที่มันแบบไม่ใช่ตัวเราอ่ะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ จำหน้าตัวเองไม่ได้ มันไม่เหมือนเลยอ่ะไม่เคยแต่งแบบนี้เลยอ่ะ มันดูดุอ่ะอันเนี้ยดูไม่เข้ากับโบเป็น มันไม่เข้าไปเลยเนาะ ดูดุอ่ะเอาล่ะเอาทุกคนก็ลองไปแต่งดูก็จะได้รู้ว่าเราอะเหมาะกับอะไรจริง จะบอกว่าเอาจริงแล้วอ่ะการที่ได้ลองอะไรใหม่ๆมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่แต่ในกรอบแบบเดิมๆอ่ะมันจะไม่รู้ว่าสิ่งที่อะไรใหม่ๆอ่ะมันดีกับเราหรือว่ามันไม่ดี ถ้าเกิดว่าลองออกจากกรอบอ่ะสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราก็ได้ การเดินทางเพื่อเธอคือการเรียนรู้ของเราทั้งสองคือความเข้าใจ ๆเอาล่ะทุกคนไว้เจอกันถ้าอยากให้โบมาทำอะไรอีกก็บอกแล้วกัน ถ้าอยากให้โบทำอะไรให้พี่ฟ้าอีกก็บอกแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ออนแล้วคลิปที่โบแต่งหน้าให้พี่ฟ้าก็ออนแล้วค่ะบาย ปิดแบบช่องโบ